สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องตาลนาราวอีกแล้วนะคะครั้งนี้ตาลได้มีโอกาสไปทริปทะเลสั้นๆเลยทำคลิปแต่งหน้าไปทะเลมาฝากเพื่อนๆกันค่ะเริ่มแรกนะคะจะเตรียมผิวด้วยกันแดดค่ะก็จะใช้ตัวนี้เลยนี่เป็นขนาดพกพานะคะแอเนซ่าขวดสีทองค่ะตัวนี้คือเป็นที่ไว้วางใจมากๆนะคะมาทะเลทีไรก็จะใช้ขวดสีทองเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเอาอยู่คือทาแล้วแบบผิวไม่ค่อยคล้ำลงเลยอะค่ะแบบมันแบบแน่นจริงๆนะคะถัดไปนะคะจะเตรียมปากของเราให้ไม่แห้งนะคะเหมือนเดิม Extra Lip Tint ของ Bobbi Brown ค่ะเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากทุกคนชอบจริงแล้วสิ่งนี้เป็นสีที่ตาลชอบมากเลยอะเป็นสี Bare Punch คือเวลาแบบไม่แต่งหน้าแล้วทาอันเนี้ยคือสีมันก็จะระเรื่อแบบเนี้ยแบบดูเวิร์กมากๆสวยมากๆค่ะถัดไปเจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะก็คือลง Primer ค่ะของ Benefitตัวนี้นะคะนอกจากว่าเขาอะจะทำให้แบบเมคอัพเราติดทนนานแล้วอะเขาก็ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะดูสิเห็นในกล้องหรือเปล่าอันนี้คือข้างที่ทาแล้วข้างที่ยังไม่ทาคือข้างที่ทาแล้วอะจะแบบมีความแบบรูขุมขนแบบเนียนมากขึ้นนะคะซึ่งเราอะทาแบบนิดเดียวพอไม่ต้องทาเยอะค่ะถัดไปค่ะจะลงคอนซีลเลอร์นะคะก็ทาแต้มบริเวณที่เราเป็นสิวนะคะแล้วก็ค่อยมาทาบริเวณใต้ตานะคะอันนี้ก็ช่วยทำให้แบบว่าใต้ตาเราอะแบบไบรท์มากขึ้นคือเดิมอะตาไม่ค่อยทาใต้ตาเดี๋ยวนี้จะชอบทาใต้ตาเพราะรู้สึกว่าแบบมันทำให้หน้าเราเปิดมากขึ้นเหมือนแบบสว่างมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูแบบว่าสดชื่นสดใสค่ะเพื่อนๆค่ะเขาบอกว่าวิธีเทคนิคนะในการลงแบบหน้าให้ไม่หนาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้แบบความเป็นธรรมชาติหน้าเราไม่ลงรองพื้นหนาเกินเขาบอกว่าให้ทาคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะเพราะว่าเหมือนเราปกปิดจุดด่างดำไปแล้วเราจะได้แบบไม่ถาโถมในตัวรองพื้นมากเกินไปนะคะสำหรับรองพื้นวันนี้ที่ใช้นะคะคือโคเกนโดอะควาฟาวเดชั่นค่ะซึ่งที่เลือกใช้นะคะเพราะว่าวันนี้อยากได้งานผิวทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะไม่ได้ปกปิดมากนะแต่ว่ามันเป็นงานผิวที่แบบดูดีอะทำให้ผิวเราแบบดูสวยธรรมชาติมากขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญอะมันติดแน่นทนนานค่ะนอกจากนั้นนะคะเนื้อเขาก็มีความเล่นแสงนิดหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็เบาสบายผิวค่ะแป้งในวันนี้นะคะตาลเลือกของชิเซโดค่ะซึ่งเป็นแป้งตลับนะคะสะดวกต่อการพกพามาทะเลค่ะคือถ้าให้พกแป้งฝุ่นเป็นแบบกระปุกก็ไม่ไหวนะคะซึ่งแป้งตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับเซตรองพื้นได้ดีค่ะมีความบางเบาแล้วก็แนบสนิททำให้ผิวเราเนียนมากขึ้นค่ะเอาแป้งออกค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นขุยๆนะจากนั้นนะคะจะใช้เจลปัดคิ้วตั้งของ Benefit นะคะในการเซตขนคิ้วซึ่งก่อนอื่นนะคะก็ให้ปัดย้อนขนคิ้วไปก่อนนะคะเพื่อให้เจลเนี่ยเคลือบทั่วขนคิ้วของเรานะคะจากนั้นนะคะใช้ขนแรงด้านสั้นนะคะในการเซตขนคิ้วคือปัดเซตให้มันตั้งตามทิศทางที่เราต้องการได้เลยค่ะถัดไปนะคะใช้เคที่ดอตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะตาลจะมาใช้เติมบริเวณเส้นขนคิ้วบริเวณหัวคิ้วของเรานะคะวิธีการนะคะก็จะพยายามจับหัวปากกาให้เป็นแนวขนานกับใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ลากสั้นๆตามแนวเส้นขนคิ้วค่ะจากนั้นนะคะจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ COS Look Sim Brow Pencil ค่ะในการเติมเส้นขนคิ้วที่ยังหายไปอยู่นะคะโดยตาเนี่ยเริ่มแรกจะเติมบริเวณหางคิ้วก่อนนะคะโดยที่จะลากบริเวณท้องคิ้วก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยก็เติมเส้นขนคิ้วโดยแบบลากสั้นๆนะคะเลียนแบบเส้นขนคิ้วของเรานะคะตามทิศทางที่ต้องการค่ะจากนั้นนะคะใช้แปรงปัดคิ้วนะคะปัดเพื่อให้ตัวที่เราเขียนดินสอเมื่อกี้ดูแบบเบลนด์เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจังหวะเนี้ยให้เบามือนิดนึงเพราะไม่งั้นอ่ะเจลที่เราปัดคิ้วไปอ่ะมันจะหลุดออกไปหมดค่ะถัดไปนะคะเราจะลงเบสไพรเมอร์ที่ตาค่ะตัวนี้ค่ะของ Excel ลงแล้วนะคะมันก็ทำให้แบบเปลือกตาเราอะดูสว่างขึ้นแล้วก็จะทำให้แบบสีอายแชโดว์ชัดขึ้นแล้วก็ติดทนขึ้นด้วยค่ะราคาตัวนี้ก็ไม่แรงนะแต่ว่า Excel ตอนนี้เขาแบบลาจากเมืองไทยไปแล้วปกติการจะซื้อที่คอสเมะค่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนแล้วตอนนี้
ถัดไปนะคะเรามาลงสีอายแชโดว์กันนะคะตาใช้พาเลตนี้เลย Tarte Toasted นะคะสีแบบร้อนแรงมากๆดูสีเหมาะกับทะเลมากค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะจะลงสีเบจให้เปิดตาของเราก่อนนะคะเพื่อให้แบบเราเกลี่ยอายแชโดว์ง่ายขึ้นนะคะไม่งั้นมันจะหนึบนะก็ปัดให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะจากนั้นนะคะจะลงคอนทัวร์ตานิดนึงก่อนค่ะด้วยตัวนี้ NARS Laguna สภาพก็จะเยินหน่อยเพราะว่าใช้ประจำเป็นลูกรักจริงๆใช้ทั้งคอนทัวร์หน้าคอนทัวร์ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะสังเกตนะคะตอนที่ตาคอนทัวร์ตาจะคอนทัวร์บริเวณหัวตาด้วยนะคะก็มันจะทำให้แบบตาเราดูโตมากขึ้นดูลึกมากขึ้นค่ะจากนั้นนะคะเราใช้สีนี้ค่ะสี Sunset ค่ะลงบริเวณเปลือกตาของเรานะคะสีนี้นะคะจะลงบริเวณสระอิของตาเรานะคะเนื่องจากว่าเนื้อเขาจะมีความเป็นแบบมุกชิมเมอร์หน่อยนะคะจะเล่นแสงนะคะซึ่งข้อระวังของเนื้อแบบนี้คืออย่าพยายามไปลงเกินถ้าลงสูงเกินไปมันจะแทนที่ตาเราจะโตป๊อปอัพนะมันจะกลายเป็นตาเราดูบวมอะค่ะแล้วก็ลงสีเดียวกันนะคะบริเวณขอบตาล่างด้วยค่ะเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของสีนะคะเดี๋ยวนี้จะลงแค่เปลือกตาบนไม่ได้เราต้องเปลือกตาล่างด้วยนะคะจากนั้นนะคะจะลงสีนี้ค่ะสีชื่อว่า Flame Hot ร้อนแรงจริงสีนี้นะคะพอทาบนเปลือกตาของเราสีมันจะเป็นน้ำตาลอมแดงๆหน่อยนะคะซึ่งตาจะเอามาใช้ขัดเบ้าตาค่ะแล้วอย่าลืมใช้แปรงปัดเกลี่ยขอบให้ฟุ้งด้วยนะคะจะได้ดูนัวเป็นธรรมชาติค่ะจากนั้นนะคะใช้แปรงหัวเล็กนะคะแตะสีเดิมในการทาขอบตาล่างนะคะซึ่งจะเน้นบริเวณหางตาค่ะดินสอเขียนขอบตานะคะตาใช้ของ Canmake Creamy Touch Liner ค่ะชอบที่หัวเล็กแล้วก็เขียนลื่นนะคะดินสอเนื้อเขานิ่มแล้วก็ติดทนนานค่ะเริ่มเขียนนะคะตาจะเริ่มเขียนจากหางตาก่อนค่ะการเขียนนะคะก็พยายามเขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดค่ะแล้วก็อย่าลืมเขียนให้มันทั่วเลยนะคะลุคนี้นะจะเขียนมาถึงบริเวณหัวตาด้วยค่ะจากนั้นเขียนบริเวณหางตานะคะแล้วก็เอามาจิกหัวตานิดนึงให้ดูแบบเฉียวๆค่ะจากนั้นใช้หัวแปรงตัดนะคะในการเบลนด์เหมือนกับลากตรงปลายหางตานะคะให้เส้นมันฟุ้งๆนิดนึงค่ะถัดไปนะคะใช้อายแชโดว์ของ Fenty Beauty นะคะสีนี้จะเป็นสีออกแนวแบบอมทองๆหน่อยนะคะก็จะเอามาทาบริเวณหัวตานะคะแล้วก็แต้มบริเวณกลางตาค่ะถัดไปนะคะจะใช้สีนี้ค่ะในการลงขอบตาจะใช้แปรงหัวเล็กนะคะมาเบลนด์บริเวณแบบขอบตานะคะซึ่งตารู้สึกว่าการทำวิธีนี้จะทำให้แบบตาเราดูมีความแบบเซ็กซี่มากขึ้นค่ะดูเฉียวๆมากขึ้นค่ะจากนั้นนะคะดัดขนตาได้เลยซึ่งที่ดัดขนตาเนี้ยเป็นของบูจินะคะตาใช้แล้วรู้สึกว่าแบบมันพกพาสะดวกดีแล้วก็ใช้ดัดขนตาได้จริงนะคะไม่ไก่กาอะไรแน่นอนแล้วตาชอบเวลาแบบดัดขนตาล่างตารู้สึกว่ามันแบบดัดขนตาล่างได้สะดวกมากเลยค่ะอันเนี้ยมาเรามาปัดมาสคาร่ากันค่ะก็เหมือนเดิมค่ะปัดทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้สเต็ปนี้ขาดไม่ได้จริงๆจากนั้นค่ะคอนทัวร์หน้านะคะก็จะใช้นาลากูน่าเหมือนเดิมค่ะซึ่งการที่เราแบบคอนทัวร์หน้าด้วยสีเดียวกันทั้งหน้าเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณตาบริเวณแบบใต้โหนกแก้มอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้หน้าเราดูแบบกลืนกันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะถัดไปมาปัดแก้มกันนะคะตันชอบสีนี้มากๆเลยค่ะสีของ NARS นะคะสีลัสเตอร์ค่ะการปัดนะคะตาจะปัดเฉียงๆแล้วก็เน้นบริเวณแบบค
ข้างหน้านะคะแล้วก็จะปัดมาเนี่ยไม่เกินบริเวณตาดำตรงกลางนะคะซึ่งการปัดวิธีนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราอะดูแบบเล็กขึ้นดูเฉียวขึ้นนะคะแล้วเนื่องจากเรามาทะเลนะคะตันก็จะปัดบริเวณจมูกด้วยค่ะให้ดูเป็นแบบ sun kiss นะคะดูบ่มแดดค่ะถัดไปค่ะจะมาทาไฮไลท์กันนะคะอันนี้จะใช้ของ Fenty Beauty ค่ะแล้วใช้สีนี้นะคะ Hustla Baby หวังว่าจะพูดถูกสีนี้สีไฮไลท์ตัวนี้นะคะจะมาอมสีทองหน่อยนะคะซึ่งการปัดเนี่ยจะปัดเชื่อมโหนกคิ้วเชื่อมมาที่โหนกแก้มของเราเลยนะคะเป็นตัว C ค่ะแล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมปัดปลายจมูกแล้วก็กระจับปากด้วยค่ะขอจิกหัวตาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะบริเวณขอบตาด้านล่างนะคะหัวตาเนี่ยก็จะเขียนไปด้านในค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคนมาทาปากกันแล้วค่ะก็จะเขียนขอบปากด้วยตัวนี้นะคะเป็น Katy Draw นะคะจริงๆมันเป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะต้องการปากแบบแรงเงาปากนะคะลิปนะคะจะใช้สีนี้ค่ะของ Hourglass ค่ะชอบมากเลยเนื้อของเขามันเป็นกลอสนะแต่เป็นกลอสที่ไม่หนึบไม่เหนอะปากเลยแล้วก็สีชัดด้วยนะคะจากนั้นนะคะใช้แปรงในการเบลนด์ตัวที่เราเขียนขอบปากเมื่อกี้นะคะให้มันฟุ้งๆค่ะพอเกลี่ยแล้วมันก็จะไม่โป๊แล้วนะพอนะคะแต่ขอเติมติดค่ะสีแดงๆให้แบบมีความสดใสมากขึ้นนะคะอันนี้เป็น Baby Bright ค่ะ Lip and Cheek Peach Glow Tint ค่ะสี07 Nectarine Peach นะคะระวังฟันแดงนะคะมันจะชอบเลอะเฮ้ยดิเลอะฟันวิธีทำนะคะทำอย่างนี้ค่ะทำให้แบบลิปไม่เลอะฟันนี่เป็นเทคนิคที่แบบแอบจะน่าเกลียดเล็กน้อยแต่ว่ามันได้ผลมากๆอายเหมือนกันนะนี่ดูดิส่วนเกินมันจะเลอะมาแบบนิ้วเราอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเลอะฟันเราแล้วเพราะว่าตรงด้านในที่มันส่วนเกินอ่ะมันหลุดมาอยู่ที่นิ้วเราแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะซูมเมคอัพใกล้ๆก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเอาเป็นว่าทุกๆคนพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปลงทะเลพร้อมกันเลยจบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมติดตามวล็อกจันทบุรี3 วัน 2 คืนเดี๋ยวตาจะทำมาฝากนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย